คุณครับเคยสังเกตไหมว่าสังคมทุกวันนี้มักจะมอบเสียงปรบมือให้กับคนที่สำเร็จเร็วดังเร็วหรือคนที่พรีเซนต์ตัวเองเก่งๆแต่เรากลับลืมมองคนอีกกลุ่มหนึ่งไปเลยคนที่ก้มหน้าก้มตาทำสิ่งที่ดีที่สุดแบกรับภาระหนักอึ้งอย่างเงียบๆและที่ตลกร้ายคือหลายครั้งพวกเขาเหล่านั้นกลับถูกสังคมตัดสินไปในทางที่แย่ที่สุดวันนี้ผมจะชวนทุกคนมาร่วมเจาะลึกเรื่องราวที่ทรงพลังมากๆจากหน้าประวัติศาสตร์พุทธศาสนาครับเรื่องของอลีนสตุกุมารชายผู้ยืนหยัดทำความดีแม้ในวันที่โลกทั้งใบพร้อมใจกันหันหลังให้เขาผมขอเปิดด้วยคำถามนี้เลยนะครับเคยไหมครับที่เราตั้งใจทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแต่กลับถูกคนอื่นมองผิดไม่ว่าจะเป็นการถูกเอาไปนินทาถูกดูถูกสารพัดหรือถูกชาวเน็ตตัดสินในโลกโซเชียลไปแล้วทั้งที่พวกเขาไม่รู้เบื้องหลังอะไรเลยสักนิดความเจ็บปวดของการทำดีแต่ไม่มีใครเห็นแถมยังโดนเหยียบย่ำซ้ำเดิมเนี่ยเอาจริงๆมันเป็นบาดแผลเรื้อรังที่คนยุคนี้กำลังแบกรับกันอยู่เยอะมากเลยนะครับมีประโยคนึงที่ผมคิดว่ามันแทงใจดำและสะท้อนความจริงได้ดีมากๆคือทำดีแล้วถูกดูถูกไม่ได้แปลว่าความดีนั้นไร้ค่าในฐานะที่ผมวิเคราะห์ทั้งประวัติศาสตร์และสังคมมาผมกล้าพูดเลยครับว่ามาตรฐานความดีมันไม่ได้วัดกันที่ยอดไลค์หรือเสียงเชียร์เสมอไปแต่ความดีที่แท้จริงมันวัดกันที่จุดยืนในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเราต่างหากซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันมีรากฐานมาจากเหตุการณ์จริงในสมัยพุทธกาลเลยนะครับเรื่องมันมีอยู่ว่ามีภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งครับท่านออกบวชและภาคเพียรปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าลึกมานานถึง12 ปีเลยนะแต่ก็ยังไม่บรรลุธรรมจนวันหนึ่งท่านมารู้ข่าวช็อกว่าพ่อแม่ที่เคยร่ำรวยของท่านเนี่ยถูกคนโกงจนสิ้นเนื้อประดาตัวต้องกลายมาเป็นขอทานพอท่านรู้แบบนั้นท่านก็สะเทือนใจมากครับเลยตัดสินใจเอาอาหารบิณฑบาตที่ตัวเองได้มาแบ่งไปเลี้ยงดูพ่อแม่ก่อนเสมอจนร่างกายท่านผอมโซ่ซีดเซียวไปหมดแต่แทนที่ภิกษุรูปอื่นจะเข้าใจเปล่าเลยครับพวกเขากลับพากันรุมตำหนิและประณามท่านหาว่าเอาของศรัทธาญาติโยมไปใช้ผิดประเภทซะอย่างนั้นเรามองในมุมนี้นะครับมันคือการปะทะกันระหว่างการตัดสินจากเศษเสี้ยวกับการเข้าใจภาพรวมภิกษุกลุ่มนั้นเห็นแค่อาหารบิณฑบาตถูกส่งให้คนธรรมดาก็รีบพิพากษาเลยมันคุ้นๆไหมครับเหมือนยุคนี้เป๊ะเลยที่คนเรามักจะรีบพิมพ์คอมเมนต์ด่าทอตัดสินชีวิตคนอื่นจากคลิปสั้นๆแค่10 วินาทีโดยไม่สนบริบทอะไรทั้งนั้นแต่พอเรื่องนี้ไปถึงพระกันของพระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ตำหนิภิกษุรูปนี้เลยนะครับกลับยกย่องด้วยซ้ำว่าท่านกำลังเดินตามรอยความกตัญญูที่พระองค์เคยทำมาแล้วในอดีตและจุดที่พีคมากคือปฏิกิริยาของภิกษุรูปนี้ครับท่านเลือกที่จะเงียบรับฟังคำด่าทอแล้วก็ก้มหน้าดูแลพ่อแม่ต่อไปท่านไม่ได้เงียบเพราะยอมรับว่าตัวเองผิดนะฮะบางคนไม่ได้เงียบเพราะแพ้แต่เงียบเพราะกำลังรักษาใจไม่ให้พังท่านแค่อดทนแบกรับความไม่เข้าใจนี้ไว้เพื่อปกป้องสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในชีวิตของท่านซึ่งก็คือลมหายใจของพ่อแม่นั่นเองครับพอเรามองลึกลงไปนี่แหละครับคือการรื้อนิยามของคำว่าวิริยะหรือความเพียรใหม่หมดเลยเราอยู่ในยุคที่เชื่อว่าความเพียรคือการบดขยี้ตัวเองเพื่อไปให้ถึงความสำเร็จเร็วๆใช่ไหมครับแต่จากมิติของประวัติศาสตร์ชาดกความเพียรในที่นี้มันคือการรักษามาตรฐานทางศีลธรรมของตัวเองไว้อย่างเหนียวแน่นในช่วงเวลาที่โลกและสังคมกำลังสาดคำดูถูกใส่เราต่างหากครับเพื่อให้เห็นภาพที่ลึกซึ้งขึ้นพระพุทธเจ้าก็เลยเล่าเรื่องชัยทิศชาดกขึ้นมาครับเป็นเรื่องราวของพระเจ้าชัยทิศที่ดันหลงป่าไปเจอโปริศาสซึ่งเป็นมนุษย์กินคนจับตัวไว้พระราชาเลยขอร้องว่าขอผมกลับไปรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพราหมณ์ที่เมืองก่อนได้ไหมทำเสร็จแล้วจะกลับมาให้กินโปริศาสก็ยอมปล่อยครับและจุดนี้เองที่นำไปสู่เหตุการณ์ความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของโอรสที่ชื่ออลีนสตุกุมารก่อนจะไปถึงเจ้าชายผมอยากให้ดูตัวพระเจ้าชายทิสก่อนครับทันทีที่พระองค์ทำตามสัญญาที่เมืองเสร็จพระองค์ทิ้งบัลลังก์ทิ้งทุกอย่างแล้วเดินกลับเข้าป่าไปหาความตายจริงๆครับเพียงเพื่อจะรักษาคำพูดของตัวเองลองเทียบกับสังคมยุคนี้ดูสิครับขนาดเรามีลายเซ็นมีเอกสารสัญญามีทนายคนเรายังหาช่องโหว่เพื่อเอาเปรียบกันหน้าตาเฉยแต่อดีตผู้นำท่านนี้กำลังบอกเราว่าอำนาจบารมีที่ปราศจากสัจจะมันก็เป็นแค่เก้าอี้ที่ว่างเปล่าครับทีนี้พอเจ้าชายอลีนสตุกุมารรู้ว่าพ่อต้องกลับไปให้เขากินท่านทนไม่ได้ครับเลยขออาสาเดินเข้าป่าไปเป็นอาหารแทนพระบิดานี่แหละครับของจริงมันสะท้อนเลยว่ากตัญญูไม่ใช่แค่คำหวานๆหรือการโพสต์รูปซึ้งๆในวันพ่อวันแม่บนโซเชียลแต่คือการพร้อมลงมือเสียสละในวันที่รากฐานของครอบครัวกำลังจะพังทลายคุณรู้ไหมครับว่าชัยชนะของเจ้าชายอลีนสตุกุมารเกิดขึ้นได้ยังไงตอนที่ท่านเดินเข้าป่าไปเจอโปลิศาสเนี่ยแทนที่ท่านจะตกใจกลัวหรือวิ่งหนี
ท่านกลับเดินไปเก็บฟืนมาก่อกองไฟอย่างใจเย็นเตรียมให้โพลิสาดย่างตัวเองเลยครับความสงบนิ่งชนิดที่ว่าความตายอยู่ตรงหน้าแต่ใจไม่สั่นนี่แหละมันไปกระแทกและทำลายวงจรความรุนแรงของมนุษย์กินคนจนพังทลายไปเลยเอาจริงๆเจ้าชายไม่ได้เป็นซูเปอร์ฮีโร่หนังมาร์เวลที่ไร้ความรู้สึกนะครับท่านก็คือมนุษย์คนหนึ่งท่านรู้ดีว่าตายแน่ๆแต่เพราะจิตใจที่บริสุทธิ์และหน้าที่ที่ท่านแบกไว้มันมีน้ำหนักมากกว่าความกลัวความกล้าหาญที่แท้จริงจึงไม่ใช่การตะโกนเสียงดังๆหรือการทำเป็นไม่กลัวนะครับแต่คือความนิ่งสงบที่ไม่ยอมทรยศต่อความดีงามในใจตัวเองในฐานะนักวิเคราะห์ผมอดไม่ได้ที่จะต้องพูดถึงตัวละครอย่างโพลิสาดครับเขาไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นปีศาจเลยนะแต่เขาถูกลักพาตัวไปตั้งแต่เด็กถูกเลี้ยงดูโดยยักษินีในป่าช้าโตมากับการกินเนื้อมนุษย์นี่คือผลผลิตของสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษอย่างรุนแรงครับพอมาเจอกับเจ้าชายที่เป็นตัวแทนของคุณธรรมที่สั่นคลอนไม่ได้มันเลยเป็นการปะทะกันที่คลาสสิกมากระหว่างคนที่ถูกสร้างมาโดยบาดแผลและปมในอดีตกับคนที่กุมแสงสว่างไว้ในมือถ้าเราจับตัวละครในชาดกมาถอดรหัสดูคุณจะขนลุกเลยครับเพราะมันคือภาพสะท้อนของคนยุคนี้เลยเจ้าชายอลินสตุกุมารก็คือคนที่ทำงานหนักเงียบๆเป็น The Bag ของครอบครัวพระเจ้าชัยทิศคือผู้นำแบบที่หายากมากๆในองค์กรปัจจุบันที่ยอมเสียเปรียบเพื่อรักษาคำพูดโปริศาสก็คือคนในสังคมที่พังทลายเพราะถูกเลี้ยงดูมาแบบผิดๆและภิกษุรูปนั้นก็คือคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยแหละครับที่พร้อมจะตกเป็นเป้าของการถูกพิพากษาบนโซเชียลได้ทุกเมื่อวิธีที่เจ้าชายใช้ดึงสติบริษัทเนี่ยล้ำลึกมากนะครับท่านไม่ได้เข้าไปก่อนมนุษย์กินคนแบบโลกสวยไร้สตินะแต่ท่านใช้ปัญญาแล้วความสงบสยบความไร้กาจพอบริษัทเริ่มอายและได้สติเจ้าชายถึงสอนศีล 5ให้เขาคือใช้ความจริงใจดึงความเป็นมนุษย์เขากลับมาเพราะเมตตาที่ไม่มีปัญญาจะทำให้เรากลายเป็นเหยื่อแต่ปัญญาที่ไม่มีเมตตาก็จะทำให้เรากลายเป็นแค่คนเย็นชาครับจากมหากาพย์เรื่องนี้เราสามารถสกัดออกมาเป็นเกราะป้องกันทางจิตวิทยาได้6 ข้อเน้นๆครับอย่ามองว่ามันเป็นแค่ธรรมะโบราณคร่ำครือนะฮะเพราะเอาจริงๆมันคือเครื่องมือเอาตัวรอดในยุค 5G นี่แหละศีลจะช่วยขีดเส้นให้เราไม่ล้ำเส้นใครขันติจะเป็นโชคอัพรับแรงกระแทกจากคำนินทาและวิริยะจะช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้ในวันที่โลกทั้งใบพยายามจะเปลี่ยนเราให้เป็นคนอื่นปัญหาของสังคมยุคใหม่ก็คือการที่เราเชิดชูคนสำเร็จที่หน้าฉากครับเราวัดค่ากันที่ยอด follower วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีหรือความสามารถในการพูดพรีเซนต์ตัวเองให้ดูดีเราเรียกร้องสิ่งเหล่านี้จนหลงลืมและละเลยคุณค่าที่แท้จริงหลังฉากอย่างการดูแลครอบครัวอย่างซื่อสัตย์การรักษาสัจจะหรือการทำงานหนักอย่างสุจริตซึ่งเรื่องราวของสตกุมารเนี่ยกำลังกระชากเราให้กลับมามองที่แรกฐานที่มั่นคงจริงๆครับลองเอาเรื่องนี้มาทาบกับชีวิตจริงของพวกเราดูสิครับมันคือชีวิตของพนักงานออฟฟิศที่ยอมสละโอกาสเลื่อนขั้นเพื่อกลับมาดูแลพ่อแม่ที่ป่วยติดเตียงมันคือชีวิตของคนทำงานตรงฉินที่ไม่ยอมโกงกินแม้จะโดนเพื่อนร่วมงานหัวเราะเยาะว่าโง่หรือคนที่ยอมโดนทัวร์ลงบนอินเทอร์เน็ตโดยไม่ยอมแฉความลับของคนอื่นเพื่อเอาตัวรอดภาระที่ไม่มีใครเห็นเหล่านี้แหละครับคือวีรกรรมของฮีโร่ในชีวิตจริงที่กำลังเดินตามรอยเจ้าชายและพระภิกษุรูปนั้นอยู่หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยล้าหรือถูกคนรอบข้างตัดสินอย่างไม่ยุติธรรมผมอยากให้คุณสูดหายใจลึกๆแล้วจำประโยคนี้ไว้นะครับอย่าให้คำวิจารณ์ของคนที่รู้เรื่องราวแค่ 10% มาทำลายความเพียร 100% ที่เราตั้งใจสร้างมาอย่าปล่อยให้เสียงนกเสียงกาหรือคนแปลกหน้าหลังคีย์บอร์ดมาตั้งตนเป็นผู้พิพากษาคุณค่าในตัวคุณเด็ดขาดครับสรุปเลยก็คือเรื่องราวของการวิเคราะห์ชาดกสตกุมารในวันนี้กำลังบอกหน้าท้าชนกับความเชื่อของโลกทุนนิยมว่าความสำเร็จหรือความเพียรไม่ได้แปลว่าคุณต้องตะเกียกตะกายไปถึงเส้นชัยเป็นคนแรกเสมอไปแต่ความเพียรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการที่คุณสามารถเดินฝ่าดงคำนินทาและพายุแห่งการถูกตัดสินโดยที่2 มือของคุณยังคงกอดรัดความถูกต้องไว้ได้อย่างเหนียวแน่นครับและนี่คือบทสรุปที่ผมว่ามันทัชใจที่สุดแล้วครับบางครั้งคนดีไม่ได้ต้องการให้โลกปรบมือเขาแค่ต้องการใจที่แข็งพอที่จะไม่ทิ้งความถูกต้องพระภิกษุรูปนั้นและเจ้าชายอลินสตลุกุมารได้ฝากหลักฐานไว้ในประวัติศาสตร์แล้วครับว่าไม่ว่าสังคมจะเข้าใจเราผิดแค่ไหนแต่หัวใจที่มั่นคงในความดีจะเป็นผู้ชนะในบั้นปลายเสมอก่อนจะจบการเจาะลึกในวันนี้ผมอยากจะขอโยนคำถามนี้กลับไปหาทุกท่านครับคุณเคยไหมครับทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแต่กลับถูกคนอื่นเข้าใจผิดแล้วในวินาทีนั้นคุณเลือกที่จะอดทนแบกรับอธิบายให้เขาฟังหรือว่าเดินออกมาเงียบๆลองคอมเมนต์เล่าประสบการณ์ของคุณให้พวกเราฟังหน่อยนะครับเพราะบาดแผลที่คุณคิดว่าคุณแบกมันไว้คนเดียวเนี่ยมันอาจจะเป็นแสงสว่างและกำลังใจให้ใครอีกหลายคนรู้ว่า
เขาไม่ได้กำลังต่อสู้อยู่เพียงลำพังสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามการเจาะลึกของเราครับสวัสดีครับ